างพายุฤดูร้อนวันนี้จ่อถล่ม5วันรวดพื้นที่ต่อไปนี้เตรียมตั้งรับมือลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยนับวันเริ่มน่าจับตาขึ้นทุกวันครับโดยเฉพาะในช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับคาดการจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปอีก 5-6 วันหลังจากนั้นช่วงกลางเดือนพฤษภาคมน่าจับตายิ่งไปกว่านี้อีกท่านผู้ชมบางท่านฟังอย่างนี้แล้วก็ยิ่งสงสัยอีกแล้วมันคืออะไรล่ะแอดมินเนื่องจากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศหลายอย่างครับเช่นการเข้าสู่ฤดูฝนกระแสของลมนะครับคือกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มได้เห็นกันนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมและสัญญาณของพายุนะครับตามที่แบบจำลองได้อัปเดตในแต่ละค่ายก็เริ่มแสดงให้ได้เห็นกันนะครับว่าเริ่มมีการก่อตัวเกิดขึ้นแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการก่อตัวได้หรือไม่อย่างไรอีกทั้งยังในช่วงนี้มีแนวลมพัดสอบประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็แผ่ลงมาปกคลุมทางจีนตอนใต้และส่งอิทธิพลครับทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจึงทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงนี้โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วงลักษณะสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไรและสภาพอากาศในอีก7วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับฝากกดติดตามถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับกลั่นออกมาจากหัวใจเริ่มต้นกันจากภาพในเรื่องของความเย็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้านะครับในช่วงถึงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางประเทศจีนตอนใต้บริเวณทางประเทศเวียดนามตอนบนและบริเวณทางหลวงพระบางนะครับของประเทศลาวตอนบนจึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณทางประเทศไทยตอนบนประกอบทั้งยังมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยรวมถึงให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและบริเวณพื้นที่ลุ่มและให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยจากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเที่ยงของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในขณะที่เส้นของเกณฑ์อากาศเย็นก็คือเส้น1012ยังคงพาดผ่านทางประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือพาดผ่านทางจังหวัดเชียงรายและตัดผ่านบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะครับหรือว่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวเกิดขึ้นบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำปางลำพูน
แพร่จังหวัดน่านจังหวัดตากพิษณุโลกพิจิตรและบริเวณทางเพชรบูรณ์ครับในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองก่อตัวเกิดขึ้นนะครับแถวบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นและบริเวณทางอุดรธานีอีกทั้งยังหากเรามาสังเกตบริเวณแถวทางประเทศเมียนมานะครับบริเวณทางย่างกุ้งก็จะมีตัวแอลหรือว่าหย่อมความกดอากาศปกคลุมเนื่องจากปริมาณความร้อนครับปกคลุมในช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายนะครับในขณะที่บริเวณทางประเทศกัมพูชาครับก็มีเกิดขึ้นนะครับแถวบริเวณทางพนมเปญลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายจะมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในบางแห่งจากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือว่าช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นของวันพุธที่ 8 พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มฝนเริ่มมีการกระจายตัวปกคลุมและหนาแน่นขึ้นบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณทางภาคกลางในบางแห่งบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับเช่นบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ได้รับอิทธิพลครับจากกระแสของลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดผ่านบริเวณทางทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมทางภาคใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้ครับส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องตลอดช่วงลักษณะเช่นนี้จึงขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยจากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวจะส่งอิทธิพลทำให้ลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือจะมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวันจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกค่อนข้างแรงและจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิจิตรพิษณุโลกและทางเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-41 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และจะมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันและจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับกับจะมีลมกระโชกแรงและมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและทางราชบุรีครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ครับและจำเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับส่วนมากจะเป็นทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร
บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศจะค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและบริเวณจังหวัดสงขลาครับอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งได้บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และจะมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นเมื่อเราทำการเคลื่อนดูต่อไประหว่างตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันพุธที่8ไปหาช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่9พฤษภาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะยังคงปกคลุมอยู่แถวบริเวณทางภาคเหนือนะครับแล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างช้าๆในช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่9พฤษภาคมนะครับเคลื่อนตัวไปปกคลุมแถวบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่จากการที่มีมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับก็ยังคงส่งอิทธิพลแผ่ลงมาปกคลุมทางจีนตอนใต้เวียดนามตอนบนและประเทศลาวตอนบนจึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศประกอบกับในช่วงนี้มีแนวลมพัดสอบครับส่งผลทำให้พายุฤดูร้อนครับจะทวีกำลังค่อนข้างรุนแรงครับและจะมีปริมาณของฝนตกชุกตกแช่โดยจะมีพื้นที่เสี่ยงในช่วงกลางดึกของวันพุธที่8มาหาช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่9พฤษภาคมส่วนมากนะครับตั้งแต่บริเวณทางภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรบริเวณทางเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยบริเวณทางหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิบริเวณทางมหาสารคามและบริเวณทางนครราชสีมาตามโซนตอนบนนะครับจากนั้นครับมาดูบริเวณทางภาคตะวันออกครับจากอิทธิพลของกระแสของลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้จึงทำให้นะครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตามแนวชายฝั่งทะเลครับแถวบริเวณทางภาคตะวันออกครับตั้งแต่บริเวณทางพัทยาสัตหีบระยองแกลงจันทบุรีขลุงแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ครับพื้นที่เสี่ยงนะครับแถวบริเวณทางประจวบคีรีขันธ์ทับสแกนะครับแถวชุมพรหลังสวนท่าชนะนะครับขนอมนะครับลงมาทางนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงและก็บริเวณทางหาดใหญ่ก็คือจะเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่9พฤษภาคมเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงได้อ่อนกำลังลงนะครับความกดอากาศต่ำก็จะเข้ามาปกคลุมแทนที่ลักษณะเช่นนี้จะส่งอิทธิพลกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะทำให้สภาพอากาศในประเทศไทยจะเริ่มมีการแปรปรวนบางพื้นที่มีปริมาณของฝนตกหนักบางพื้นที่มีฟ้าครึ้มบางพื้นที่มีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวบางพื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าวครับนี่คือสภาพอากาศนะครับในบริเวณทางประเทศไทย
เรียกได้ว่าครอบคลุมนะครับมีทุกสภาพอากาศเลยจากนั้นเมื่อเราทำการเคลื่อนดูต่อไปนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเซลล์ของฝนเริ่มทำงานครับกระจายตัวปกคลุมได้ทั่วไทยเลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ภูมิภาคแบบเน้นๆเลยก็คือบริเวณทางภาคเหนือนะครับจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่บริเวณทางภาคกลางฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณทางภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ครับจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่คาดการตามแบบจำลองล่าสุดนะครับพายุฤดูร้อนครับจะส่งผลกระทบกับบริเวณทางประเทศไทยตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันจันทร์ที่13 พฤษภาคมหลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปแนวโน้มปริมาณของฝนบริเวณทางประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะเริ่มค่อยๆลดลงตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปครับจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปอัปเดตแบบจำลอง GFS ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับโดยมีแนวโน้มที่จะเป็นพายุโซนร้อนลูกแรกนะครับก่อตัวในบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับในช่วงแรกจะเป็นเพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับจากนั้นนะครับก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวและพร้อมกับจะค่อยๆทวีกำลังค่อนข้างแรงครับระหว่างช่วงวันที่ 11 ถึงช่วงวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมจากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงระหว่างช่วงวันที่ 14 ถึงช่วง 15 พฤษภาคมเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ทางด้านตะวันออกพร้อมกับจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันและมีแนวโน้มค่อนข้างสูงครับที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนต่อไปขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับสภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่โดยเฉพาะเส้นทางของพายุโซนร้อนลูกนี้นะครับล่าสุดนะครับในวันนี้วันพุธที่ 8 พฤษภาคมยังไม่ได้มีการก่อตัวแต่อย่างใดนะครับก็ขอให้จับตานะครับว่าจะเริ่มมีการก่อตัวจริงหรือไม่อย่างไรนะครับและจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดนะครับแอดมินขออนุญาตครับพาท่านผู้ชมนะครับมาดูแถวบริเวณทางทะเลอันดามันนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับทางด้านทะเลอันดามันนะครับเริ่มลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางทะเลอันดามันนะครับฝนเริ่มมีต่อเนื่องนะครับเริ่มเป็นส่งสัญญาณว่าปลานิญญากำลังจะกลับมาปริมาณของฝนดีงามนะครับเริ่มเกิดขึ้นบริเวณทางประเทศไทยแล้วก็บริเวณทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับให้ระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมฝนตกหนักบางแห่งนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับและจากการที่กระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเริ่มมีให้ได้เห็นกันหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของฤดูนะครับจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ต้องดูเงื่อนไขอื่นๆประกอบนะครับในการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันนะครับหากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์แอดมินขอคนละ1กำลังใจครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดครับสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ